คลิปที่ผ่านมานักเรียนพอจะจับทางได้แล้วว่าใจความสำคัญในการดำเนินการได้ยกกำลังก็คือ การทำให้เลขฐานเท่ากัน และเลขฐานนั้นกำลังคูณหรือหารกันอยู่มันก็จะย้อนกลับไปคุณสมบัติ2คุณสมบัติแรกเลขฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันเลขฐานเหมือนกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันหลายคนจะเริ่มมองข้อสอบออกแล้วถ้าเลขฐานมันยังลบหรือมันบวกกันอยู่ล่ะครับเราจะทำยังไง2ยกกำลัง15บวก2กำลัง10อันดับแรกเลขฐานเหมือนกันก็จริงแต่มันไม่ได้คูณกันอยู่ไม่ได้หารกันอยู่ใช้คุณสมบัติไม่ได้ทางเลือกแรกก็คือ1เอา2ยกกำลัง15หรือเอา2คูณกัน15ตัวได้เท่าไหร่เก็บไว้ในใจเอา2ยกกำลัง10หรือ2คูณกัน10ตัวได้เท่าไหร่ฝากเพื่อนไว้เสร็จแล้วเอาทั้งสองข้างมาบวกกันต่อจะทำวิธีนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับหรือประยุกต์นักเรียนเคยที่เขามาดึงตัวร่วมไหมจริงๆดึงตัวร่วมเนี่ยเรียนตั้งแต่ตอนประถมแล้วแต่หลายคนไม่รู้ว่ามันคือดึงตัวร่วมตอนประถมมันเป็นการทำย้อนกลับเรียกว่าการแจกแจงจำได้ไหมมาดูการดึงตัวร่วมล่ะดึงตัวร่วมคืออะไรมาดูย้อนกลับไปตอนประถมก่อนย้อนกลับไปตอนประถมครูก็จะบอกว่าถ้ามีตัวอยู่ติดกับวงเล็บข้างหน้าวงเล็บนะให้เอามันเข้าไปแจกแจงในวงเล็บให้หมดทุกตัวก็คือเอาเข้าไปคูณ2ไปคูณ1ได้2ลบ2คูณกับ2เป็น4จบนี่คือการแจกแจงเข้าไปในทางกลับการดึงตัวร่วมคืออะไรมาดูก่อนที่มันจะแจกแจงอี2ที่อยู่ข้างหน้าวงเล็บใช่ไหมแล้วมันกลับเข้าไปข้างในคืนออกมาเป็นอย่างนี้เราทำย้อนกลับให้มันอยู่ในสภาพเดิมเนี่ยดึงมันออกมาจะเห็นได้ว่าทั้ง2ก้อนนี้เนี่ยมันมี2เข้ามาคูณเลยกลายเป็นแบบนี้หรือพูดง่ายๆในทั้ง2ตัวเนี่ยมี2เป็นตัวร่วมเราไอ้ตัวร่วมนั้นก็ดึงออกมาดิดึง2มาเป็นตัวร่วมทั้ง2ก้อนนี้มี2เป็นตัวร่วมก็ดึงออกมาเขาบอกดึงตัวร่วมดึงไว้หน้าวงเล็บอีก2ตัวนี้ถูกดึงไปแล้ว2คำว่าถูกดึงก็คือหาร2ถูกหารแล้ว2ก็จะเหลือ1อีก4ถูกดึงหรือถูกหารแล้ว2ก็จะเหลือ2กลับไปอยู่สภาพเดิมในทางกลับกันถ้าเอาไอ้ตัวร่วมคูณเข้าไปคูณคือในวงเล็บ2คูณ1ก็เป็น2คูณลบ2ก็เป็นลบ4ก็กลับสู่สภาพนี้เหมือนกันไอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่าการดึงตัวร่วมนะครับมาลองดึงตัวร่วมดูการดึงตัวร่วม 4n ลบ2ในนี้มีอยู่2ก้อนนี้กับก้อนนี้ทั้ง2ก้อนมีอะไรเป็นตัวร่วมหรือมีอะไรหรือมีจำนวนอะไรที่ไปหารใน2ก้อนนี้ได้ตัวเดียวกันก็คือ2นั่นเอง4n ถูกดึงหรือถูกหารด้วย2มาแล้วก็จะเหลือ 2n 2ถูกดึงมาแล้วหรือถูกหารแล้ว2ก็จะเหลือ1ในทางกลับกันถ้าเอาไอ้ตัวร่วมเนี่ยกลับเข้าไปคืนในบ้านนั้น2ก็เข้าไปคูณ 2n ก็ได้ 4n 2เข้าไปคูณลบ1ก็ได้ลบ2จบกลับสู่สภาพเดิมทีนี้เราจะนำมาใช้ในการดำเนินการและยกกำลังได้ยังไงมาดูกันเอาโจทย์ข้อเมื่อกี้ดีกว่าจะได้หายคาใจ2ยกกำลัง15บวก2ยกกำลัง10ได้ยังไงนะครับไอ้เพื่อนคนนี้ทำไม่เสร็จเลยไอ้คนที่ทำตั้งแต่ก่อนดึงตัวร่วมเมื่อกี้ที่เอา2คูณ15ตัวเนี่ยไปบวก2คูณ10ตัวเนี่ยนะครับมันคงยังจะทำไม่เสร็จเราน่าจะเสร็จก่อนมันทั้ง2ก้อนนี้มี2กำลัง15ก้อนนี้มี2กำลัง10เราจะดูว่าไอ้ตัวร่วมของทั้ง2ก้อนนี้เนี่ยคืออะไรนะครับก่อนที่มันจะยกกำลัง15เนี่ยมันต้องผ่าน10ก่อนไหมผ่านแปลว่าไอ้2ยกกำลัง10เนี่ยเป็นตัวร่วมของทั้ง2ก้อนนี้ไอ้2ยกกำลัง10ก็หารได้1ตัวก็คือตัวมันเอง
ส่วน e 2ยกกำลัง15ก่อนมันจะถึง15มันต้องผ่าน10ก่อนแปลว่า10เป็นตัวร่วมไหมเป็นนะครับทีนี้มาดูกัน2ยกกำลัง15ถูกหารไปแล้ว10 2ยกกำลัง15ถูกหารด้วย2ยกกำลัง10โทรศัพท์เข้า